สุริยะบุญวิเศษ YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลายเยี่ยวข่าวราคาลงรอดกองร้อยขาดครับเดี๋ยวนี้นะครับมูลเอเล่ครับกองร้อยต่อชะดอพายุใหญ่หมุนโอ้ยสุดยอดวันนี้พายุนะพี่น้องนะมีพายุนะพายุโอ้ยพวกพายุใหญ่ของมุกดาหารเลยดิเด้อพายุใหญ่เลยดิพี่น้องเลยบาดนี้อันนี้เวลา14:50ราคาลงนอนกองร้อยทายไปได้หรือว่าทายไปได้14:50ราคาลงนอนกองร้อยออกนะครับผมเป็นระบบเห็นตารางกันเลยนะ